เจริญธรรมยามสายๆเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนเนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยคุยกันเรื่องอะไรดีวันนี้มีประเด็นไหมจั่วหัวเอาเรื่องอะไรดีฮะพระโพธิสัตว์อ๋อเมื่อกี้กำลังพูดถึงเรื่องพระโพธิสัตว์ก็เลยเอานี่เลยเนาะพระโพธิสัตว์ผู้แสวงหาความรู้อันยิ่งนะผู้แสวงหาความรู้อันยิ่งคนที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ได้เนี่ยนะคือคนที่มีความปรารถนายิ่งใหญ่มากนะความปรารถนายิ่งใหญ่คือปรารถนาในสิ่งที่เหนือมนุษย์ความเป็นพระโพธิสัตว์ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านะคือแสวงหาความรู้อันยิ่งอันยิ่งเพื่ออะไรเพื่อนำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์นะออกจากเพลิงทุกข์ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นพระองค์ได้เห็นคนแก่พระองค์ได้เห็นคนทุกข์นะในสมัยหนึ่งนะมีพระราชาพระองค์หนึ่งนะท่านเนี่ยชอบช้างมากนะทีนี้ก็มีควานช้างคนหนึ่งที่มีวิชาคมแก่กล้านะแก่กล้าก็เอาช้างไปถวายพระราชาพอเอาช้างไปถวายพระราชาเสร็จปุ๊บพระราชาก็ทรงช้างก็คือขึ้นช้างนะพอขึ้นช้างเสร็จช้างตกมันวิ่งเข้าไปในป่าจนพระราชาเนี่ยติดอยู่บนต้นไม้นะพอลงมาได้แล้วก็เลยถามว่าไอ้เจ้าควานช้างเองจะหลอกข้ามาสังหารหรือยังไงหลอกมาฆ่าเหรอเปล่าเลยพระเจ้าข้าว่าอย่างนั้นที่ช้างเนี่ยมันวิ่งไปอย่างนั้นเพราะมันตกมันตกมันพระราชาก็อารมณ์ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะตอนนั้นถ้าเกิดว่าช้างกลับมาแล้วถ้าควานช้างเนี่ยแค่อ้างเฉยๆเนี่ยเราก็จะสั่งประหารควานช้างนี้เสียปรากฏว่าพอช้างเชือกนั้นกลับมาไหนจงลองแสดงมนต์ช้างให้ดูหน่อยสิคือเขาเก่งเนี่ยเขาเก่งขนาดไหนคือเป็นหมอช้างเนี่ยที่สามารถบังคับช้างได้อย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยลองวิชาให้พระราชาดูพระราชาก็เขาก่อไฟใส่เหล็กแดงเลยแท่งเหล็กนี่แดงเลยแล้วควานช้างเนี่ยก็บอกให้ช้างเนี่ยเอางวงเนี่ยไปจับแท่งเหล็กแดงร้อนๆนี้ไว้ช้างก็เอางวงไปจับปุ๊บไฟลุกพุ่งขึ้นเลยพระราชาเห็นนี่กระเทือนใจมากโอ้โหกระเทือนใจขนาดมนที่ว่าร้ายมนที่มีอำนาจมากที่สามารถสะกดช้างได้ยังไม่สู้อำนาจของตัณหาอำนาจของตัณหานี่คุมสัตว์ทิ้งทุกอย่างไปเลยแม้แต่มนที่เคยอยู่ในมนนี้ก็เอาไม่อยู่ก็ต้องวิ่งตามไปเสพสมกับช้างตัวเมียก่อนท่านกระเทือนใจมากเลยท่านจึงมีความปรารถนานะ
ท่านจะมีความปรารถนาในใจว่าท่านอยากจะมีความรู้เนี่ยปรารถนาว่าทำยังไงสรรพสัตว์เนี่ยถึงจะพ้นจากอำนาจของตัณหานี้ได้คือเห็นโทษของตัณหาความตั้งใจมั่นที่จะบำเพ็ญบารมีก็เกิดขึ้นคือท่านไปเห็นอำนาจไปเห็นโทษของตัณหาอีกในสมัยหนึ่งในสมัยหนึ่งเนี่ยมีคนหนึ่งเขาเป็นมานพอยากจะไปเรียนวิชาเขาเรียกไปเรียนมนต์สมัยก่อนไปเรียนมนต์กับอาจารย์ที่อยู่ในป่าแต่อาจารย์ที่อยู่ในป่าองค์เนี้ยมีแม่ที่แก่มากแล้วเป็นโรคชราแก่มากแล้วก็เลยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์เพื่อที่จะเรียนมนต์กับอาจารย์ที่อยู่ในป่าพอท่านไปเรียนพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเรามีแม่คนหนึ่งถ้าเธอจะมาเรียนมนต์กับเราเนี่ยเธอต้องอุปถากแม่เราด้วยแล้วท่านก็บอกวิธีอุปถากแม่อาบน้ำเช็ดตัวซักผ้าเก็บที่นอนอะไรอย่างเงี้ยปฏิบัติอุปถากดูแลทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าเวลาที่เข้าไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวเนี่ยก็ให้ชื่นชมด้วยนะให้ชมด้วยนะว่ามือสวยมากอะไรอย่างเงี้ยผิวดีอะไรอย่างเงี้ยนะลูกศิษย์ก็รับสั่งคำพระอาจารย์ก็เข้าไปพอเข้าไปเสร็จก็โอ้มือแม่สวยมากเลยก็เช็ดแม่อายุมากแล้วแก่แล้วพอได้อย่างนั้นใจมันขึ้นกลับขึ้นมามีเลี้ยวมีแรงโอ้มือมาผิวพรรณดีนี่ขนาดแก่นะเนี่ยถ้าเป็นสาวๆนี่จะสวยขนาดไหนใจขึ้นพอใจขึ้นเสร็จปุ๊บโอ้สงสัยเด็กคนนี้มันจะรักเราแล้วว่าอย่างนั้นทุกวันลูกศิษย์ก็จะไปรายงานให้พระอาจารย์ทราบถึงเรื่องราวทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นก็จะไปรายงานให้ทราบจนแม่เนี่ยเริ่มแข็งแรงขึ้นมาแม่นี่แข็งแรงขึ้นทีนี้แม่ก็เลยถามนี่เธออยู่กับฉันแล้วเป็นยังไงบ้างว่างั้นโอ้ยผมได้รับใช้แม่ผมมีความสุขมากว่าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเราอยู่ด้วยกันเลยดีไหมว่าอย่างนั้นโอ้ผมจะอยู่กับแม่ได้ยังไงผมเป็นลูกศิษย์มาเรียนกับพระอาจารย์ว่าอย่างนั้นแล้วแม่เป็นแม่ของพระอาจารย์เนี่ยผมยิ่งต้องเคารพแม่ยิ่งกว่าอาจารย์อีกว่าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็ต้องฆ่าอาจารย์ทิ้งเสียว่างั้นโอ้ฆ่าอาจารย์เลยเหรอผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกแม่ว่าอย่างนั้นก็กลับไปเล่าให้พระอาจารย์ฟังอาจารย์ฟังก็กระเทือนหัวใจเหมือนกันแต่ว่าอาจารย์เนี่ยรู้ความเหมาะสมก็เลยปล่อยพอปล่อยไปเขาวางแผนกับลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยบอกว่าให้ที่พูดอย่างนี้นะอย่างนี้นะเข้าไปก็เลยบอกว่าผมฆ่าอาจารย์ไม่ได้หรอกถ้าอย่างนั้นแม่ทำเองละกันก็เลยให้ขวานแม่ไปให้แม่ตามเชือกนี้ไปนะเราจะเชือกร้อยตามทางไปถึงห้องนั้นจะไปเจอเตียงพระอาจารย์นอนอยู่บนเตียงเวลานี้ว่าอย่างนั้นแม่ก็ถือขวานไปทีนี้ถือขวานไต่เชือกพอเห็นเตียงก็ตรงนี้แหละก็ฟันลงพอฟันลงเท่านั้นแหละก็รู้ว่าตัวเองถูกหลอกพระอาจารย์ก็รู้แล้วว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของแม่ด้วยก็คือแก่แม่แก่มากแล้วหลังจากที่ฟันลงแกรู้ว่าแกเพิ่งรู้ตัวว่าแกถูกหลอกถูกหลอกให้ถูกอำนาจของความมืดมนในใจหลอกแกก็ตายลงวันนั้นพระอาจารย์พูดว่าโอ้
วันนี้เธอได้เรียนมนต์จบแล้วว่าอย่างนั้นลูกศิษย์นี่คุกเข่าเลย นั่งเกาะหมอบที่เท้าของพระอาจารย์ร้องไห้ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะได้มาเจอเรื่องราวแบบนี้วันนี้เธอได้เรียนจบแล้วโอ้ท่านกระเทือนใจว่าอำนาจของตัณหาเนี่ยมันบีบคั้นสรรพสัตว์ได้ขนาดนี้เลยเหรอความเป็นพระโพธิสัตว์จิตใจท่านเนี่ยโอ้กระเทือนมากความเห็นผิดความหลงพวกนี้ทำยังไงถึงจะออกจากเรื่องเหล่านี้ได้เนี่ยจุดเริ่มต้นของพระโพธิสัตว์แสวงหาความรู้อันยิ่งเพื่อนำพาสรรพสัตว์ออกจากเพลิงแห่งทุกข์นะออกจากเพลิงแห่งวัฏฏะเพราะสรรพสัตว์เนี่ยถูกคุมอยู่ด้วยอำนาจของตัณหาปิดสนิทเลยเมื่อเช้าพูดถึงเรื่องอำนาจของตัณหาพิจารณาเรื่องความสวยงามผิวหนังเขาบอกว่าโอ้หญิงสาวคนนั้นสวยมากเลยผิวเขาสวยมากเลยว่าอย่างนั้นไหนลองตามไปดูซิผิวมันสวยมากเลยนะมันเป็นยังไงก็ตามไปที่เนินหน้าอกว้าขาวเนียนจังเลยว่าอย่างนั้นไต่ไปเจอหัวนมอันนี้อะไรวะเนี่ยทัศนียภาพมันแปลกๆว่าอย่างนั้นจากขาวๆนี่คืออะไรพอเลื่อนออกมาทางจักรแล้หน่อยเฮ้ยทำไมมันมีตอด้วยมันมีตอด้วยมันมีขนด้วยอะไรวะเนี่ยหนังผืนเดียวกันนะหนังผืนเดียวกันแต่มีความหลากหลายความต่างพอเราเริ่มเห็นความจริงมันก็เริ่มรู้สึกตัวนะเริ่มรู้สึกตัวทำไมมันมีกลิ่นแบบนี้ด้วยวะพอเราเริ่มเห็นความจริงชัดมันก็เริ่มเราหลอกเราถูกหลอกด้วยความไม่รู้เนี่ยเพราะเราไม่ได้ศึกษาเลยเราก็เลยไม่เห็นมันพอตามดูไปมันอยู่ตรงนี้นี่เองว่าอย่างนั้นตามดูรูอุจจาระออกตรงนี้นี่เองรูปัสสาวะก็ออกตรงนี้นี่เองเอ้าตายแล้วพอคนที่เห็นมันก็เริ่มขี้คายเราติดอยู่แค่รูเท่านี้นะเป็นพระอนาคามียติดอยู่แค่รูขี้กับรูเยี่ยวติดอยู่เท่านี้เองหรอกเนี่ยนึกว่าจะติดอะไรเราโง่นี่หว่านะเพราะเราไม่ได้ศึกษาเพราะเราไม่ได้ศึกษาแล้วก็เลยไม่เห็นความจริงของสิ่งเหล่านั้นแต่ความจริงของสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรอกเมื่อเราเห็นแล้วเราก็จะเห็นเพียงแค่ธาตุถ้าเรียกว่าวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณคือความจริงเรียนรู้ความจริงก็คือเรียนให้เห็นความจริงความจริงก็คือมันเป็นธาตุหรอกเหรอเนี่ยเป็นเพียงแค่ธาตุเรามาสังเกตดูคนที่เข้าไปเป็นในสิ่งที่เกิดขึ้นหลงเข้าไปยึดถือในสิ่งที่สร้างขึ้นเรียกว่าเป็นมายาในใจเข้าไปเป็นสิ่งนั้นได้เข้าไปเป็นสิ่งนี้ได้ทั้งที่ความจริงมันไม่ได้เป็นอะไรแต่ไอตัวที่มันยึดถือเนี่ยเข้าไปเป็นแต่เราไม่รู้ว่ามันมาเป็นเรา
เราก็มายึดถือว่านี่คือเรา เพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ศึกษาแต่พอเรามองดูถึงความจริงของมันแล้วท่านเรียกว่าเห็นความจริงของกายวิปัสสนาญาณไม่ได้เห็นว่าเราเคยเป็นเทวดาเป็นพญานาคเป็นอดีตชาติเคยเป็นนั่นเคยเป็นนี่อันนั้นมันยังไกลต่อความจริงนะมันยังเป็นมายาอยู่ยังเป็นสังขารอยู่ความจริงที่ท่านพูดถึงนั่นคือธาตุเมื่อเราเห็นความจริงเราจะเห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเสื่อมออกเป็นธาตุเนี่ยนะจริงๆเลยทีนี้นั่นแหละความจริงจริงๆเลยทีนี้พอใจมันเห็นความจริงจริงมันก็รู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่าเราได้แค่อาศัยชั่วคราวร่างกายของเราเนี่ยจริงอยู่ที่ยังมีวัยหนุ่มแต่เมื่อตายลงไปไม่ต่างอะไรเลยจากขอนฟืนมีแต่เขาจะเอาไปเผาทิ้งเท่านั้นนะร่างกายของเราเนี่ยมีแต่เขาจะเอาไปเผาทิ้งเท่านั้นนะแต่ก่อนตายเราทำอะไรไว้ท่านเรียกว่ากรรมก่อนตายนั่นแหละเราทำอะไรไว้เราจะมีความกล้าหาญหรือจะมีความหวาดกลัวขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของตนที่ทำไว้ก่อนตายเราจะตายอย่างความจนตรอกอย่างความหวาดกลัวเพราะไม่เคยสร้างสมบัติเข้าสู่หัวใจของตัวเองเลยแต่ถ้าคนที่เคยเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นมีน้ำใจเห็นอกเห็นใจบิดามารดาเขาจะไม่โดดเดี่ยวจุดเริ่มต้นเมื่อก่อนไปทำบุญเราเข้าใจว่าหยอดตู้นี่แหละคือบุญเมื่อก่อนเราไม่รู้บุญที่เกิดขึ้นง่ายที่สุดเลยไม่ทำให้พ่อกับแม่เสียใจไม่พูดไม่ใช้คำพูดไม่พูดไม่ทำให้พ่อกับแม่เนี่ยต้องมาทุกข์กับพฤติกรรมของเรามีความรับผิดชอบกายวาจาใจของตนถ้าเกิดทำได้มันจะเป็นศีลถือว่ารักษากายรักษาวาจารักษาใจพอศึกษาไปทำไมพระพุทธเจ้าท่านสอนคุมไว้ตั้งนานแล้วแต่ทำไมเราไม่รู้รักษากายรักษาวาจารักษาพฤติกรรมของตัวเองไม่ให้เบียดเบียนตนเองไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจจิตสำนึกของความกตัญญูคือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเริ่มต้นจากบิดามารดาเห็นความทุกข์ยากของพ่อกับแม่ที่หาเงินมาอย่างทุกข์ยากลำบากเพื่อที่จะส่งให้ลูกให้มีการศึกษาก็ส่งไปโรงเรียนหวังว่าจะให้ลูกมีการศึกษาหวังว่าโตมาลูกจะได้ไม่ต้องมาทุกข์เหมือนพ่อกับแม่แต่ที่ไหนได้พ่อกับแม่เห็นลูกทีไรก็ทุกข์ตั้งแต่ที่เห็นแล้วมันจะรอดไหมเนี่ยเห็นลูกทีไรมันจะรอดไหมเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยไม่ต้องห่วงหนูแม่หนูเราต้องรอดได้ในกลุ่มเพื่อนฝูง แต่พอไปดูชีวิตของพ่อของแม่ทำทุกอย่างหวังว่าจะให้ลูกไม่ต้องมาทุกข์เหมือนกับพ่อกับแม่แต่ถ้าลูกไม่เคยเห็นอกเห็นใจพ่อกับแม่เลยก็ไม่ต้องห่วงหนูพ่อกับแม่ทำอะไรก็ไม่เคยคิดถึงเลยเวลาได้เงินทองมาก็เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนแฟนอยู่ไหนที่สนุกสนานอยู่ไหนไปกันเพื่อนแต่พอมีความทุกข์แม่โอนตังค์ให้หน่อยเขาเรียกว่ามันลำเอียงเพราะความไม่รู้ในขณะที่เรากำลังทุกข์อยู่หรือว่าในขณะที่เรากำลังสุขอยู่มันมีธรรมที่เป็นเครื่องเรียนรู้อยู่ทั้งสองฝั่งในขณะที่เรากำลังมีความสุขอยู่ให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรามีความสุขนั้นบันไดของความสุขนั้นมันคือความทุกข์ในขณะที่เรากำลังทุกข์อยู่อีกฝั่งหนึ่งมันก็มีบันไดของความสุขที่คอยถ่วงเขาเรียกว่าสมดุล
เราจะทำงานได้รับเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวเราใครจะรู้บ้างว่าเวลาที่เราทำงานเราต้องต่อสู้กับความทุกข์ขนาดไหนอดทนขนาดไหนกว่าจะผ่านแต่ละวันแต่ละเดือนกว่าจะได้เงินมาจ่ายค่าชุดนักเรียนค่าเทอมค่าหนังสือให้ลูกมีการศึกษาแต่ก็บอกว่าสุขบอกว่ามีลูกสุขเพราะลูกคือสมบัติของพ่อของแม่สุขว่าอย่างนั้นแต่พอดูดีๆทุกข์ที่สุดเลยแหละคือลูกของพ่อของแม่แค่ร้องไห้นี่ก็จะตายอยู่แล้วพ่อกับแม่เห็นลูกทนทุกข์ไม่ได้เราได้ความสุขนี้มาจากบันไดคือความทุกข์ยากของพ่อของแม่ในขณะที่เรามีความสุขเราก็ไม่ควรจะมองข้ามความทุกข์นั้นถ้าเรียกว่าความเป็นกลางหรือว่าใจมันเห็นความเป็นกลางมันเลยไม่เมามันเลยไม่เพลินเวลาที่สุขก็ยังมีความทุกข์ของพ่อของแม่เรากำลังมีความสุขเงินเดือนออกแล้วคนที่เกื้อกูลบันไดเราเรียกว่าจิตสำนึกของความกตัญญูจะเกื้อกูลให้เราเรียนรู้ธรรมะแต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้เลยนะไม่มีทางเพราะจิตสำนึกของความกตัญญูเนี่ยเป็นบาดฐานของธรรมทั้งปวงจิตสำนึกของความกตัญญูจะทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นใจมันถึงจะละเอียดจะรองรับธรรมะขั้นละเอียดได้แต่ถ้าเราไม่มีความเห็นอกเห็นใจแม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองนะใจดวงนั้นก็บอดไปเลยบอดสนิทมีอะไรก็มีแค่หลอกตัวเองมีเพื่อนก็มีไว้หลอกตัวเองซื้อเสื้อผ้าก็ซื้อไว้หลอกตัวเองดูกระจกก็ดูกระจกเพื่อที่จะชมตัวเองไม่มีคนชมตัวเองไม่มีคนหลอกก็หลอกตัวเองได้ไม่มีคนชื่นชมก็ชมตัวเองได้น่าสงสารมากบางทีแค่ใบไม้ร่วงเนี่ยก็ว่าเขาด่าตัวเองแล้วนี่คือความต่างของคนที่มีธรรมคนที่ไม่มีธรรมเฮ้ยเขาด่าเราหรือเปล่าลมพัดเฉยๆแต่คนที่มีกำลังของใจดีแล้วเนี่ยเขาจะฆ่าอยู่แล้วยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะใจมันตั้งมั่นไม่มีความหวั่นไหวหวาดกลัวจิตใจเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์รสชาติและว่ากำลังของจิตใจมันต่างกันยุคของพวกเรายุคนี้สังคมไม่ได้ต้อนรับนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์เหมือนสมัยก่อนยุคที่กฎหมายกับจริยธรรมมันขัดแย้งกันประเทศไทยไม่มีบ่อนเพราะอย่างนั้นตำรวจถูกจับพวกฐานฟอกเงินบ่อนนี่แหละยุคที่พ่อแม่สามารถฆ่าลูกได้อย่างโหดเหี้ยมพ่อแม่ทำแท้งยุคที่ลูกสามารถฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้อย่างโหดเหี้ยมลูกเมายาบ้ายุคที่กฎหมายกับจริยธรรมขัดแย้งกันสังคมไม่ได้ต้อนรับนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์เหมือนสมัยก่อนเพราะคนดีๆเขาไม่ให้บวชก็ลองไปถามพ่อกับแม่ดูนะลูกเรียนจบด็อกเตอร์แล้วลูกจะขอไปบวชอยู่กับพระอาจารย์อยู่บ้านนี่แหละลูกดีแล้วว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าลูกเราเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาเฮ้ยมึงไปบวชกับหลวงพ่อนะเห็นไหมมันเห็นผิดถูกไหมส่งคนเพิ่งออกจากคุกไปบวชเป็นความเห็นผิดเนี่ยในยุคของพวกเราเนี่ยคนสับสนมากเรื่องของพระคนสับสนมากบางคนก็เคยเจอพระถึงบอกว่ามันมีความหลากหลายเห็นไหมบางคนก็ชอบพระทำพิธีดูไปหาพระไปหาเอาขันห้าไปด้วยดูดวงให้ผมนะครับ ผมเรียนจบแล้วผมจะไปทำอะไรดีครับบางคนก็ชอบให้ทำพิธีบางคนก็ชอบดูดวงบางคนก็ชอบให้พระให้หวยถ้าพระให้หวยถูกนี่ท่านไม่บอกหรอท่านซื้อเองแล้วผมไม่ได้เป็นพระด้วยนะใครจะไปรู้เห็นไหม
บางคนก็ชอบพระสอนธรรมะพระให้ความรู้อย่างที่เราเห็นนั่นแหละศรัทธาของคนเนี่ยมันหลากหลายการบวชก็หลากหลายเหมือนกันแล้วทำไมถึงมีพระแปลกๆตามข่าวจุดมุ่งหมายของการบวชก็ต่างกันบางคนเนี่ยบวชแก้บนบวชแล้วก็รอวันศึกไม่ได้สนใจศึกษาอะไรหรอกบางคนเพิ่งออกจากคุกมาบวชแล้วก็ได้อาศัยครูบาอาจารย์กำลังฝึกฝนอบรมตัวเองอยู่บางคนแสวงหาหนทางในทางพ้นทุกข์บางคนบวชเรียนจบแล้วก็หางานทำแต่งงานมีครอบครัวบางคนบวชเข้ามาเพื่อที่จะทำลายเลยจุดหมายของคนมันต่างกันเมื่อจุดหมายต่างกันพฤติกรรมมันก็ต่างกันแต่ปัญหามันไม่ใช่ว่าเราจะไปควบคุมพฤติกรรมของใครมันต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรประเด็นคือตรงนี้ใครจะไปตามบอกคนอื่นตลอดขนาดเราจะบอกให้ลูกเราเป็นคนดีมันยังบอกไม่ได้เลยเห็นไหมลูกจงเป็นคนดีนะพอลูกหันมาเห็นพ่อลูกอย่าไปกินเหล้านะพ่อทั้งกินเหล้าทั้งเล่นไพ่เลยอยากจะให้แต่คนอื่นดีเนี่ยแต่ไม่ยอมทำให้ตัวเองดีเราไปหวังพึ่งอะไรนั่นแหละเป็นทุกข์ไหมสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นทุกข์เมื่อไรก็ตามที่ใจของเราไปพัวพันติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นแหละทุกข์ใจไปติดอยู่กับปากของเขาว่าเขาจะรักเราหรือไม่รักเราใจไปติดอยู่กับคนนั้นทำไมคนนั้นถึงไปโน่นทำไมไม่มาหาเราทำไมคนติดอยู่กับลูกกับแฟนกับสามีกับภรรยาเมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปพัวพันคล้องติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นแหละมันจะทุกข์มากใจไปพัวพันติดอยู่ในอดีตที่มันล่วงไปแล้วผ่านการเวลามาเมื่อก่อนฉันสาวกว่านี้เมื่อก่อนฉันหนุ่มกว่านี้เมื่อก่อนเราแข็งแรงกว่านี้ใจไปติดอยู่ในอนาคตมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยต้องเป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเราไปพัวพันติดอยู่ในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นแหละมันกังวลมันทุกข์ท่านก็เลยสอนให้เรารู้สึกตัวขึ้นมาเห็นความจริงมาศึกษาดูความจริงหน่อยในโลกนี้นะมันมีอะไรที่ควบคุมได้จริงๆอะไรคือสิ่งที่เราจะสามารถควบคุมได้จริงๆศึกษาดูแม้แต่ตัวของตัวเองท่านว่าศึกษาเข้ามาดูให้มาเห็นตัวเองพฤติกรรมตัวเองนี่แหละตัวเองก็ให้อภัยตัวเองมาแล้วไม่รู้กี่พันครั้งแสดงว่าเราก็ต้องมีความผิดแล้วคนอื่นจะผิดไม่ได้เลยเหรอนั่นคนมันพอๆกันท่านก็เลยว่าให้เห็นความจริงของคนความจริงคืออะไรคนพอๆกันวนอยู่ในโลกเหมือนกันวนอยู่ในความคิดวกวนเหมือนกันของใครของมันติดอยู่เพลิงแห่งทุกข์สรรพสัตว์ถูกปกคลุมอยู่ด้วยเพลิงแห่งทุกข์เพลิงแห่งทุกข์แผดเผาให้สรรพสัตว์นี่คนที่สามารถโลภสามารถเบียดเบียนคนอื่นได้เบียดเบียนได้หมดแหละแม้กระทั่งคนตายถ้าได้โลภแล้วนะเพลิงแห่งความโลภพ่อแม่ลูกหลานพี่น้องทะเลาะกันเพราะแย่งสมบัติมรดกกันเพราะความอยากได้เนี่ยไม่ใช่คนเราก็ฆ่าได้ปล้นได้เพราะความโลภครอบงำทั้งที่ตอนเด็กพ่อกับแม่ก็ไม่เคยสอนให้มาเป็นโจรผู้ร้ายอะไรทุกคนมาจากความไร้เดียงสาเท่ากันทั้งหมดเลยพ่อแม่ก็สอนให้เป็นคนดีหมดแต่ทำไมเพราะความไม่รู้ทำให้คนหลงทางผิดเพราะไม่มีคนบอกทางเข้าใจผิดว่าทุกคนเขาต้องทำกันอย่างนี้เข้าใจว่าต้องเอาเปรียบคนอื่น
แต่ถ้าคนไหนที่ได้เจอพระพุทธเจ้าจะรู้ว่าความเสียเปรียบนั่นแหละเมตตาคนที่เดินตามพระพุทธเจ้าเสียเปรียบคนได้เรียกว่าพุทธจริตพุทธจริตเนี่ยจะชอบศึกษามีใจที่รองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงชอบศึกษาชอบความจริงอะไรที่เห็นไม่ได้ก็ยังไม่ปักใจเชื่อเราไม่เห็นนี่เราจะไปเชื่อได้ยังไงแต่ว่าชอบเหตุผลที่ตรงต่อความจริงเสียเปรียบคนพุทธจริตมีจริตเป็นผู้รู้ผู้สนใจศึกษาจะมีความคล่องตัวสูงในการเรียนรู้ฉลาดในการเรียนรู้พุทธจริตโทสะจริตก็จะเป็นจริตที่หมุนหันพลันแล่นพูดไม่คำนึงถึงอะไรเลยชนดักำปั้นทุบดินขวานผ่าซากบางทีคำพูดนั้นประหารคนได้พวกโทสะจริตอารมณ์รุนแรงพวกราคะจริตก็ชอบความสวยงามชอบเพลิดเพลินชอบติดอยู่ในอารมณ์แช่อยู่ไม่ยอมปล่อยลักษณะของคนที่เป็นราคะจริตก็จะชอบพูดคำหวานๆพูดจาไพเราะเพราะพิงแต่ถ้าคนโทสะจริตกับคนราคะจริตเจอกันเนี่ยมันจะฆ่ากันทำไมพูดเพ้อจังเลยทำไมพูดให้มันจบเร็วๆหน่อยมันไม่เหมือนกันอีกคนหนึ่งก็จะพูดไปได้เรื่อยๆแต่คนโทสะจริตก็สรุปเลยได้ไหมไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นศรัทธาจริตเนี่ยก็จะชอบเรื่องลี้ลับศรัทธาจริตชอบเรื่องลี้ลับชอบทำพิธีชอบเช็คดวงชอบความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ต่างๆจะเป็นคนเรียบร้อยศรัทธาถ้าเป็นอะไรนะโมหะจริตโมหะจริตก็จะเป็นอะไรก็ได้เขาพาไปทำดีก็ไปได้เขาชวนไปทำชั่วก็ไปได้เหมือนกันโมหะจริตคือพร้อมที่จะคล้อยตามลักษณะของโมหะจริตวิตกจริตก็จะเป็นคนที่ขี้กังวลเกินเหตุเคยเห็นไหมขี้กังวลเกินเหตุเหมือนจะรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่องนะแต่กังวลมากเป็นพิเศษเรียกว่าวิตกจริตจริตของแต่ละคนเนี่ยมันซ่อนหลายๆอย่างไว้ในคนคนเดียวบางทีก็มีทั้งราคะทั้งโทสะทั้งพุทธะอยู่ในคนคนเดียวบางครั้งก็ทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ขี้โมโหด้วยหลายๆอย่างเนี่ยสามารถรวมได้อยู่ในคนคนเดียวแล้วแต่เราสั่งสมอะไรเห็นไหมแล้วแต่เราสั่งสมอะไรไว้ในใจของแต่ละคนมันก็เลยต่างกันนี่ใจคนมันต่างกันเพราะสิ่งนี้ใครมีอะไรเป็นสมบัติเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นที่ต่างกันเขาก็พูดตามเรื่องของเขาแหละใช่ไหมก็เขาเป็นอย่างนี้ถ้าเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิเพราะเป็นอย่างนี้ไงเลยไม่เป็นอย่างนั้นนะนั่นแหละคือความจริงของคนก็เลยไม่เหมือนกันทีนี้การเรียนรู้ในธรรมะเนี่ยก็เลยเป็นการเรียนรู้ในการฝึกตนในการสร้างเหตุเห็นไหมฝึกตนฝึกเห็นอกเห็นใจบิดามารดาไม่ทำให้พ่อกับแม่ต้องมาเสียใจด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยพฤติกรรมของเราก็ดีถ้าเราทำได้แล้วมันก็จะฝึกตัวเองให้เข้าไปอยู่ในสังคมได้ถ้าเราไม่ได้ฝึกตัวเองเราเคยพูดกับพ่อกับแม่แบบนี้พอเราเข้าสังคมเราก็ไปพูดกับพ่อกับแม่แบบนี้กับคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังไปล้ำเส้นคนอื่นบางทีเราเคยพูดกับพี่น้องเราอย่างนี้เราไปพูดอย่างนี้กับคนอื่นมันไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักการเวลาสถานที่บุคคลเพราะเราไม่ได้ศึกษานั่นเองเราจะเอาความเห็นตัวเองเข้าไปตัดสินโดยยึดถือเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานไม่ได้อย่าเพิ่งเข้าใจว่าทุกคนจะสกปรกเหมือนใจตัวเองอย่าเพิ่งเข้าใจว่าโลกทั้งโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดเท่านั้น
คนที่คิดอย่างนี้แสดงว่าจิตใจมันคับแคบเกินไปนะคนที่มีความเสียสละก็มีนะคนที่เห็นแก่ตัวก็มีนะคนที่เป็นผู้ประเสริฐก็มีคนที่เป็นผู้ประสาทก็มีแล้วแต่ใครสั่งสมอะไรไว้ในใจนะเราอยากได้อะไรเราก็ทำเอาท่านสอนอย่างนั้นนะอยากได้อะไรก็ทำเอาใครมีสิ่งไหนก็แสดงสมบัติสิ่งนั้นก็คือใจตัวเองอยากได้อะไรก็ทำเอาท่านสอนลงตรงนี้เลยคือการฝึกตนฝึกตนต่างคนต่างฝึกตัวเองเห็นไหมสังคมชาวพุทธแล้วแต่ใครจะไปเจออะไรแบบไหนนะอันนี้ห้ามกันไม่ได้นะมันเลือกไม่ได้จริงๆบางคนเนี่ยแสวงหาครูบาอาจารย์มาตลอดชีวิตหวังจะเจอกับพระอรหันต์สักครั้งหนึ่งในชีวิตตลอดชีวิตไม่เคยเจอเลยก็มีนะบางคนเนี่ยตื่นแต่เช้าวันนี้อยากจะทำบุญลุกขึ้นไปทำบุญตักบาตรหน้าบ้านพระอรหันต์มารับบาตรท่านว่าขึ้นอยู่กับนิสัยวาสนาที่มีร่วมกันมาท่านว่าอย่างนั้นต้องมีนิสัยวาสนาร่วมกันมาเลือกไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้นมันเลือกไม่ได้ได้แต่เรียนรู้ในการฝึกตนเรียนรู้ในการฝึกตนเมื่อก่อนมีพระราชาองค์หนึ่งอันนี้เป็นนิทานว่าทำบุญกับพระอรหันต์ตกนรกทำบุญกับพระปลอมขึ้นสวรรค์พวกเราในที่นี้อาจจะเคยฟังมาบ้างแล้วนะนี่ก็จะเล่าให้ฟังนะเพื่อเป็นคติกับใจเราพระราชาองค์หนึ่งเนี่ยมีศรัทธามากนะได้ยินข่าวว่ามีพระอรหันต์เดินทางมาที่หมู่บ้านมาที่เมืองของตัวเองจัดพิธีต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมทุกอย่างที่เป็นของละเอียดของประณีตนี่ค้นออกมาทำบุญเสนาอามาตย์ผู้ใกล้ชิดไปตามสืบดูปรากฏว่าเป็นพระปลอมมาบวชเพื่อเลี้ยงชีพเสนาอามาตย์ไม่กล้าทูลความจริงให้กับพระราชาทราบเกรงว่าจะถูกลงโทษถึงแก่ชีวิตเพราะพระราชานี่เลื่อมใสมากก็ได้แต่เก็บนะความลับนั้นไว้ในใจตัวเองทีนี้ผ่านเวลาไป3 เดือนพระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่เมืองเดิมพระราชานี่มีความศรัทธาดีใจมากเลยจะได้ทำบุญอีกแล้วว่าอย่างนั้นเสนาอามาตย์เห็นคงจะเหมือนกันนั่นแหละว่าอย่างนั้นใจก็เศร้าหมองพอถึงการเวลาผ่านไปต่างคนต่างก็ตายลงไปปุ๊บมาทันเวลาพอดีเดี๋ยวขอเล่าให้จบก่อนนะ พอต่างคนต่างตายลงไปแล้วเสนาอามาตย์ได้เจอพระพุทธเจ้าตกนรกพอใจเศร้าหมองเข้าใจว่าจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่ตัวเองเห็นเท่านั้นพระราชาทำบุญกับพระปลอมแต่หัวใจนี่พองใสด้วยศรัทธาเห็นไหมทำให้พระราชาได้ขึ้นสวรรค์จุดต่างมันคืออะไรใครทำอะไรก็ได้สิ่งนั้นใครมีอะไรเป็นสมบัติก็สิ่งนั้นแหละคือที่พึ่งของตัวเองมันเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านก็เลยสอนว่าสมบัติก็คือใจตนเราไม่สามารถมองข้ามสมบัติคือใจตนได้เลยใครมีคำถามพูดคุยกันเนาะวันนี้ใครมีคำถามอะไรจะถามพระอาจารย์ไหมครับมีคำถามยกมือได้เลยนะครับผมไปครับโยมริมเจ้าของเมือง
เจ้าของเมืองโบราณโยมปริมนะเจ้าของอันนี้โตโยต้าตัวอยู่ตรงนี้ พระอาจารย์ในเขาถามว่าพระอาจารย์อยู่ที่นี่กี่วันครับ อยู่ที่เมืองโบราณกี่วันครับ พรุ่งนี้เดินทางกลับตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเพราะว่าวันที่9เรามีงานพอดีงานวันที่9เนี่ยลูกศิษย์เขาจัดให้เป็นวันกตเวทิตาธรรมเป็นวันที่เราเกิดใหม่ในทางธรรมเป็นวันเกิดใหม่ในทางธรรมสำหรับเราได้ความเป็นคนขึ้นมาได้เพราะอาศัยการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เราเป็นคนขึ้นเราไม่รู้จะเอาอะไรบูชาท่านเราก็เลยเอาชีวิตวัยหนุ่มที่สกปรกของเราเนี่ยสละเลยนะมาเกิดใหม่ใต้ร่มเงาของพระศาสดาพ่อกับแม่นี่โอ้เหมือนขึ้นสวรรค์เมื่อก่อนเห็นลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะกลับรอดไหมเนี่ยไปกับเพื่อนมันจะกลับมาบ้านหรือเปล่าได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เห็นลูกเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์สบายใจเห็นไหมทำไมการบวชถึงเป็นบุญเกื้อกูลถึงพ่อถึงแม่ได้นี่เพราะพ่อแม่นี่เป็นมีลูกนี่เป็นสมบัตินะถ้าลูกประพฤติศึกษามีความรู้รักษาตัวเองได้แค่ลูกไม่ทุกข์แค่ลูกไม่หาเรื่องให้พ่อให้แม่เนี่ยพ่อแม่ก็สบายใจแล้วอยู่เฉยๆก็ได้เดี๋ยวแม่เลี้ยงแต่ทุกวันนี้เนาะเลี้ยงหมาดีกว่าโอ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดีกว่าเลี้ยงลูกไม่ทุกคนท่านนึงบอกว่าไม่แน่ลูกดีก็มีนะลูกก็มี3ประเภทเรียกว่าอภิชาตบุตรก็คือลูกที่เลิศนะลูกที่เลิศก็อย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระอริยสาวกทั้งหลายเมื่อท่านสามารถคุ้มครองตัวเองได้แล้วท่านก็สามารถคุ้มครองผู้อื่นได้ด้วยแต่ว่าถ้าเป็นลูกแบบทวงหนี้เนาะตามมาล้างผลาญกันอย่างเดียวเลยมีลูกทวงหนี้กับลูกตามมาใช้หนี้ลูกตามมาใช้หนี้ก็ลูกรักษาชื่อเสียงวงศ์สกุลได้คือเชื่อฟังรักษาสมบัติพ่อกับแม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าลูกนี่ตามมาทวงหนี้ก็พ่อกับแม่มีอะไรลูกก็ขายหมดมาทวงหนี้มีลูกหลายประเภทก็ไม่แน่อาจจะเป็นอภิชาตบุตรก็ได้ไม่แน่นะมันไม่แน่มันก็เลยมีแบบนี้แหละก็เลยมีคนรอดมาบ้างไม่งั้นนะมันก็ไม่เหลือนะเห็นไหมถ้าไปพร้อมพระพุทธเจ้าหมดไม่เหลือใครเลยเนี่ยเหลืออะไรก็ไม่รู้อย่างนี้เนี่ยก็เลยแบบมีอินทรีย์บางเบาบางไล่ลงมาก็ใช้เวลาหลายกับหลายขั้นอยู่กว่าจะรู้เรื่องเนาะ กว่าจะรู้เรื่องขึ้นมานะอาจารย์ครับคำถามจากทางบ้านนะครับอาจารย์ทำไมมองเห็นความทุกข์ของสัตว์เลี้ยงและความทุกข์ของการเกิดเป็นคนในการใช้ชีวิตค่ะทำให้คิดเบื่อไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีกกับพระอาจารย์ช่วยตอบให้ใจได้กระจ่างค่ะเรียกว่าคนมีปัญญาคือเห็นความจริงคนมีปัญญาคือเห็นความจริงคนเหล่านี้จะไม่หลอกตัวเองมันต่างกันนะคนที่หลอกตัวเองกับคนที่ไม่หลอกตัวเองเนี่ยมันต่างกันคนที่หลอกตัวเองเนี่ยส่องกระจกก็หลอกตัวเองนะไม่มีคนชมก็ชมตัวเองไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องหลอกตัวเองได้กับคนที่มีปัญญาเนี่ยคือมีความซื่อตรงคือเห็นอะไรก็เห็นอันนั้นเห็นอะไรก็เห็นอันนั้นก็คือเห็นอย่างนั้นคือเรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้อย่างตรงไปตรงมาเมื่อเราสังเกตเราก็จะเห็นความจริงของสรรพสัตว์นั่นแหละเราเห็นว่ามันเป็นทุกข์นั่นความจริงของสรรพสัตว์ทุกข์จริง
ทุกข์ตั้งแต่เกิดแล้ว เกิดมาก็เทศก่อนเลยต้องร้องก่อนว่ามันทุกข์ถ้าไม่ทุกข์จะร้องนะเห็นไหมที่เขาร้องไห้เพราะเขาทุกข์ร้องไห้ออกมาจากท้องแม่ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวก็ชินหน่อยอย่างนั้นคนอยู่มาก่อนใจเย็นๆลูกเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวที่ไหนได้บางครั้งพ่อกับแม่ก็แอบร้องไห้เหมือนกันพ่อแม่ก็ทุกข์แอบร้องไห้เหมือนกันมันทุกข์จริงๆทุกข์ตั้งแต่เกิดแล้วแม้กระทั่งตายแล้วก็ร้องไห้ตามกันอีกเห็นไหมนึกถึงนางปัตตาจาราเลยเห็นไหมนางปัตตาจาราเนี่ยโอ้มหาวิปโยคของชีวิตนางปัตตาจาราแกเป็นลูกเศรษฐีพ่อแม่ทนุถนอมไม่อยากให้ลูกทุกข์เลี้ยงไว้บนปราสาทราชวังอย่างพอโตเป็นสาวมาก็ไม่ยอมให้ไปเจอใครสุดท้ายแกก็เลยมีคนใช้เป็นสามีคนใช้ก็อาจจะหน้าตาเหมือนแบดพีทก็ได้เนาะใครจะไปรู้ เนาะทีนี้เขาก็เลยถึงคราวที่จะต้องมอบลูกสาวเนี่ยไปแต่งงานก็เลยไปเล่าให้สามีฟังว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะไม่อย่างนั้นเราจะได้แยกกันอยู่เขาก็เลยพากันหนีออกจากบ้านนางปตาจารากับสามีพากันหนีออกจากบ้านเศรษฐีไปอยู่ชนบทไม่เคยทุกข์ยากลำบากก็ต้องทำทุกอย่างทำทุกอย่างเก็บกวาดไม่เคยทำก็ได้ทำทุกอย่างอยู่ไปอยู่มาตั้งท้องพอตั้งท้องเสร็จปุ๊บเวลาที่คนมีลูกเนี่ยก็จะนึกถึงที่ปลอดภัยที่สุดนึกถึงที่พึ่งที่ไหนที่ปลอดภัยที่สุดก็นึกถึงบ้านที่บ้านเพราะที่นี่มันลำบากมากก็นึกอยากจะกลับบ้านก็บอกกับสามีก็กลัวเจ้านายนะทาสจะกลัวเจ้านายมากไม่ไปขยันขยอยังไงก็ไม่ไปสุดท้ายนางต้องหนีไปนางก็ไปคลอดลูกระหว่างทางได้ลูกมาก็ไปคลอดก็ตามกันกลับมาจากป่าก็มาอยู่เมื่อคลอดลูกสำเร็จแล้วก็ไม่ต้องกลับแล้วแต่ว่านี้ก็เลยพากลับมาอยู่ที่บ้านที่ชนบทเหมือนเดิมอยู่ไปอยู่มาท้องอีกพอท้องอีกก็อยากจะกลับอีกก็ขยันขยอก็ไม่ไปนางก็เลยพาลูกไปด้วยแต่วันนั้นเป็นวันมรสุมเข้าพายุโหมกระหน่ำลงมาสามีก็ตามไปเจอก็คลอดลูกท่ามกลางสายฝนน้ำป่าไหลหลากสามีก็ต้องไปเดินหาที่มาบังพอไปแล้วจะไปหาอะไรมาบังฝนบังอะไรให้ไม่กลับมาสักทีจนนางคลอดลูกเสร็จอุ้มลูกคนหนึ่งอีกข้างหนึ่งจูงออกตามหาสามีในป่าไปเจอสามีโดนงูกัดตายสามีตายแล้วที่ปลอดภัยสำหรับนางที่สุดตอนนั้นคือที่บ้านแหละคือบ้านที่ต้องกลับไปที่บ้านสามีต้องกลับไปที่บ้านพ่อแล้วทีนี้พอที่นั่นกลับไปก็ไม่มีที่พึ่งแล้วทีนี้ก็ต้องเดินทางกลับไปที่บ้านพ่อในระหว่างทางเดินทางกลับมันเป็นน้ำหลากน้ำป่าไหลหลากพัดมานางก็ไม่รู้ว่าไอ้น้ำเนี่ยมันจะแรงหรือจะลึกขนาดไหนก็เลยบอกให้ลูกคนโตเนี่ยรอฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่จะไปฝั่งโน้นจะไปวัดระดับน้ำดูก่อนอุ้มน้องไปด้วยพออุ้มน้องผ่านมาน้ำก็ระดับคอนางก็เอาลูกคนเล็กเนี่ยไว้อีกฝั่งหนึ่งวางไว้ที่พื้นแล้วก็จะข้ามน้ำเพื่อที่กลับมารับลูกคนโตพอนางลงมาวางลูกแล้วนางเดินทางกลับมาถึงตรงกลางพอดีระหว่างลงมาพอดีเหยี่ยวนะช่วงนี้เขาจะออกหากินทีนี้มันเป็นช่วงที่แบบมรสุมผ่านนะเขาก็ออกหากินพอดีเด็กตัวนี้ยังแดงอยู่นึกว่าก้อนเนื้อโอ้ยเหยี่ยวก็เลยบินมาโฉบเอาไปเหยี่ยวก็เลยได้อาหารแม่ก็เห็นเหยี่ยวไล่
กระโดดไล่ตกใจโอ้ยลูกเราลูกคนโตมองเห็นแม่กระโดดนึกว่าแม่เรียกก็เลยเดินลงมาในน้ำก็เลยพัดลูกคนหนึ่งไปบนท้องฟ้าลูกคนหนึ่งไปทางสายน้ำหัวใจของนางนี่พังเลยเนาะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนั้นนะเหลือแต่บ้านพ่อบ้านแม่เท่านั้นเดินโซเซโซเซกลับไปถึงที่บ้านไปถามหาบ้านเศรษฐีบ้านเศรษฐีอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรออะไรนะแต่ไม่เจอบ้านเศรษฐีไปเจอก็เลยถามหารู้จักเศรษฐีคนนี้ไหมวะโอ้เศรษฐีเพิ่งตายเมื่อคืนนี้เองเมื่อคืนนี้พายุโหมกระหน่ำทำให้ปราสาทบ้านของเขาถล่มลงมาตายกันหมดเลยนะทั้งพี่ชายทั้งพ่อทั้งแม่ยังเผาอยู่เลยยังอยู่บนเชิงตะกอนอยู่เลยนางรู้เท่านั้นแหละเข่าสุดเลยสุดผ้านี้หลุดเลยนะไม่เอาผ้าเลยกลายเป็นคนเสียสติหมดที่พึ่งหมดที่พึ่งเลยเดินโซซัสโซเซไปที่ไหนคนก็ไล่เพราะคนไม่มีสติสตางค์เขาเรียกคนบ้าดูแลตัวเองไม่ได้ไปที่ไหนเขาก็ไล่หนีจะมาขวางหน้าบ้านจะมาขวางทางนี่ไล่เดินไปเป็นเดือนนะล่อนเล่อยู่อย่างนั้นนะจนเดินเข้าไปในสำนักของพระพุทธเจ้าเขาก็ไล่นางโอ้พระพุทธเจ้าท่านมีญาณท่านบอกว่าอย่าไล่ให้เข้ามาเลยปล่อยนางเข้ามาในโลกนี้ไม่มีใครจะเป็นที่พึ่งให้นางได้แล้วนอกจากเราท่านว่าอย่างนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเทวดาพรหมชั้นไหนก็ตามไม่มีใครจะสามารถเป็นที่พึ่งให้นางได้แล้วปล่อยให้นางเข้ามาเราจะเป็นที่พึ่งให้นางเองนางก็เดินมาถึงพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าเธอจงมีสติเป็นที่พึ่งเถิดน้องหญิงท่านพูดอย่างนี้นางก็ระลึกขึ้นมาได้ไม่ใส่เสื้อผ้านางก็ละอายทีนี้เขาก็โยนผ้าให้นางใส่นางก็นั่งห่มผ้าคลุมผ้าแล้วนางก็ระลึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมานางก็ร้องไห้โอ้ลูกก็ตายแล้วสามีก็ตายแล้วไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้พ่อก็ตายแล้วมีแค่นางไม่รู้ยังไงโอ้ทำไมชีวิตมันถึงเป็นอย่างนี้มันวิปโยคมากโศกเศร้าร้องไห้เนาะพระพุทธเจ้าท่านพูดว่าไงรู้ไหมน้ำตาที่เธอรินไหลเนี่ยมันน้อยเกินไปปัตตาจาราเมื่อสรรพสัตว์เวียนว่ายอยู่ในวัฏที่น่าสงสารเนี่ยให้เธอมองไปที่นู่นน้ำในมหาสมุทรนั้นนะมันยังน้อยอยู่น้ำตาที่เธอร้องไห้จากความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักขณะเนี้ยมันช่างน้อยเกินไปทำไมเธอถึงยังประมาทอยู่ท่านบ่ากระเทือนหัวใจนางโอ้ทำไมเราไม่รู้นางก็เลยขอบวชเพื่อศึกษาหนทางออกจากทุกข์กับพระพุทธเจ้าสุดท้ายนางก็ได้บรรลุธรรมนะนางบรรลุธรรมจากน้ำล้างเท้านางปตาจาราเนี่ยบรรลุธรรมจากการล้างเท้าทำไมถึงบรรลุธรรมรู้ไหมนางเห็นความจริงของชีวิตเรียกว่าเห็นสัจธรรมนางล้างเท้าเนี่ยน้ำขันแรกตักลงไปเนี่ยมันซึมลงไปเลยมันเป็นพื้นทรายพื้นดินตักครั้งที่สองปุ๊บมันไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ซึมลงตักครั้งที่สามปุ๊บเลยไปอีกแล้วก็ซึมลงนางเห็นสัจธรรมอุปมาเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยตายในวัยเยาว์ทำไมนางถึงบรรลุเพราะมันชีวิตของนางเพราะธรรมนั้นคือชีวิตของนางบางคนเนี่ยตายในวัยเยาว์บางคนตายในวัยกลางคน
บางคนเนี่ยตายในวัยชราไม่บรรลุได้ยังไงเนาะต่อหน้าต่อตานะทั้งลูกทั้งผัวทั้งพ่อแม่พี่น้องเห็นสัจธรรมเห็นความจริงปรากฏขึ้นบรรลุธรรมนางปัตตาจาราชีวิตของนางเห็นไหมพูดถึงน้ำในมหาสมุทรน้ำตาของสรรพสัตว์ที่พัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่เราร้องไห้ได้เนี่ยมันน้อยเกินไปไปยืนมองดูมหาสมุทรทะเลหลวงเราจะเห็นความจริงทุกคนเนี่ยจะมีความพัดพรากอยู่แม้แต่ตัวเองแม้แต่ร่างกายของตัวเองยื้อยังไงก็ไม่อยู่อาจารย์คำถามเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เขาบอกว่าฟังแล้วน้ำตาไหลเลยเจ้าค่ะ พระอาจารย์ครับกราบเรียนพระอาจารย์ครับ ติดในสัญญาว่าเขามีเหตุร้ายตอนรับโทรศัพท์อะครับ ทุกวันนี้พอได้ยินเสียงเรียกเข้าจะเกิดอาการหัวใจสั่นแก้ไขยังไงดีครับปาโทรศัพท์ทิ้งซะครับผมบางทีก็ต้องรอให้เวลามันคลี่คลายไปครับอาจารย์ปาโทรศัพท์ทิ้งคำถามขอโอกาสเรียนถามพระอาจารย์ครับร่างกายคนเราเกิดขึ้นเพราะธาตุสี่ขันธ์ห้าใช่ไหมครับส่วนดวงจิตที่อยู่ในกายเกิดขึ้นจากอะไรครับผมน้อมกราบพระอาจารย์ครับผมจิตเกิดขึ้นจากความหลงเข้าใจผิดว่าเป็นเราครับนะหลงไปเองนะเพราะไม่รู้ท่านเรียกว่าอวิชชานั่นแหละเหตุมหาเหตุคืออวิชชาเพราะไม่รู้ถ้าไม่ถึงไม่รู้เหมือนเรามาเกิดเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยใช่ไหมว่าเกิดได้ยังไงวะ มันไม่รู้จริงๆเนี่ยคือมันไม่รู้เมื่อเราศึกษาเราก็จะเห็นความจริงนะว่าเหตุคือความไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจะไปตามแก้ไขอดีตไม่ได้นะอะไรที่มันเกิดมาแล้วก็ต้องเรียนรู้ในการยอมรับมันไปเรียนรู้ในสิ่งที่เราจะต้องเผชิญสิ่งไหนที่มันยังมาไม่ถึงก็ต้องเรียนรู้ในการเผชิญมันท่านถึงเรียกว่าการศึกษาหรือเรียกว่าสิกขาทางนี้เลยเป็นทางที่บรรเทานำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ก็คือการศึกษานั่นเองการเรียนรู้การศึกษาให้เห็นความจริงนั่นเองนะครับอาจารย์เกิดทางธรรมวงเล็บใจรู้สึกตัวพร้อมไม่เคยลืมเกิดจากโลกวงเล็บกายไม่รู้สึกตัวไม่จำเป็นคำที่เขาพิมพ์เข้ามาครับอาจารย์ไม่เข้าใจแต่รู้เรื่องประโยชน์บอกแล้วไม่เข้าใจแต่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแต่เข้าใจก็มีญาติธรรมเขาบอกว่าอย่าเคลียร์หนี้สินให้หมดไปจะไปขอปฏิบัติกับพระอาจารย์ตอนนี้ก็ได้แค่ฟังคำสอนจากพระอาจารย์ออนไลน์ไปก่อนครับผมสาธุดีแล้วเนาะดีแล้วสร้างเหตุไปเรื่อยๆไม่ประมาทในแต่ละวันเรียนรู้ในการยอมรับในหน้าที่ของตัวเองในแต่ละวันบางทีมันก็จะหลอกให้เราหนีจากหน้าที่ตัวเองเราต้องเรียนรู้ในการเผชิญหน้าที่นั้นให้มันหมดจดความหมดจดทำให้ใจมันไม่ข้างคามันไม่ค้างทำอะไรก็บริสุทธิ์นั่นแหละความบริสุทธิ์คือไม่มีอะไรค้างคาอยู่ในใจนั่นเองไม่ติดอยู่ในใจไม่มีอะไรค้างอยู่ในใจไม่มีอะไรติดข้องอยู่ในใจเรียนรู้ในการยอมรับทำอะไรครับสัมภาษณ์นะอาจารย์ครับเมื่อวานมีญาติธรรมก็ถามว่าจะเข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดต้องทำยังไงบ้างครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับอาจารย์เตรียมใจจะไปปฏิบัติธรรมนี่เตรียมอย่างเดียวเตรียมใจ
ให้พร้อม ถ้าใจพร้อมกายมันก็จะตามมาเอง แต่ถ้าใจมันไม่ไปกายมันก็ไม่ไปด้วย เตรียมใจให้พร้อมเผชิญก็ต้องเรียนรู้ เตรียมใจให้พร้อมนั่นเองเมื่อใจพร้อมกายก็ตามมา กายตามมามันก็เอาของที่มันดูแลกายมาเอาตามมาเอง ของใช้ส่วนตัวอะไรก็ของตัวเองแต่ถ้ามีใจแล้วไปหาเอาได้ขอให้มีใจอย่างเดียว เริ่มต้นที่ใจก่อนโอเคพร้อมใจพร้อมโอเคครับพระอาจารย์น่าจะได้เวลาแล้วพอดีประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับพระอาจารย์ โอเคไลฟ์สดเอาเท่านี้เนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเถิด